สวัสดีครับพี่น้องครับพ่อกันกับเขาหลาผ้าเสียบชาแนลอีกแล้วนะครับผมมื้อนี้มากินนั่นตำแตงไข่ต้มขัวใส่กออีสานพี่น้องมาแชร์ทำกันตำแตงไข่ต้มเป็นไงไหมกับข้าวเหนียวห่อนๆที่เราโอ้ยสวดเลยเหรอจับปีกไก่จับ ต่อไปขัวใส่กออีสานพี่น้องนี่หุยเลยจับ
อิ่มแล้วแซ่บ